จะสัมภาษณ์วันนี้อยู่แล้วจะสัมภาษณ์พรุ่งนี้อยู่แล้วทำยังไงดีเตรียมตัวไม่ทันเลยกังวลใจมากๆไม่ต้องห่วงนะคะวันนี้เนี่ยอาร์ตี้วาวเอา5สูตรเคล็ดลับนะคะในการเตรียมตัวสูตรเร่งด่วนสำหรับการสัมภาษณ์มาฝากเพื่อนๆค่ะสวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะหางานให้ได้งานเอพิโซด4เนี่ยเรามาโฟกัสกันในเรื่องของการสัมภาษณ์งานค่ะแน่นอนเมื่อเราได้ยินคำว่าสัมภาษณ์เนี่ยไม่มีใครรู้สึกสนุกกับเรื่องนี้นะคะแล้วก็มักจะตามมาด้วยความกังวลใจต่างๆแต่อยากบอกว่าความกังวลและความตื่นเต้นเหล่านั้นเนี่ยสามารถจัดการได้ด้วยการเตรียมตัวค่ะแล้ววิธีการเตรียมตัวนั้นมีอยู่5ข้อหลักๆนะคะข้อที่1และที่สำคัญที่สุดก็คือคำว่า confidence ค่ะ confidence ก็คือความมั่นใจในการตอบคำถามต่อให้เราอาจจะไม่มั่นใจข้างในนะคะแต่สิ่งที่เราแสดงออกมาให้ผู้สัมภาษณ์เนี่ยเขาได้เห็นแล้วก็ได้ยินเนี่ยก็ควรจะแสดงถึงความมั่นใจค่ะเพราะการที่เราเป็นผู้พูดแล้วเรามีความมั่นใจก็จะทำให้ผู้ฟังเนี่ยเขารู้สึกมั่นใจในตัวเราแล้วก็อยากจะจ้างงานเราด้วยค่ะมาในส่วนที่2นะคะก็คือการเตรียมตัวในการ introduce yourself within 60 seconds ค่ะหรือว่า 1 minute introduce yourself นะคะคือสิ่งนี้เป็นสิ่งที่หลายคนมองข้ามแล้วก็ไปเตรียมตัวสัมภาษณ์ในคำถามต่างๆที่จะเกิดขึ้นระหว่างสัมภาษณ์นะคะแต่ความจริงแล้วเนี่ยคำถามแรกที่มากับทั้งรอบ HR และรอบ Hiring Manager นะคะก็คือการที่จะให้โอกาสเราในการแนะนำตัวค่ะคราวนี้เวลาเราแนะนำตัวเนี่ยก็ควรจะอยู่ในช่วงของ60วินาทีหรือว่า1นาทีเท่านั้นนะคะนั่นเป็นเพราะว่า attention ของผู้ฟังเนี่ยจะอยู่กับเราเพียงแค่1นาทีเท่านั้นค่ะแต่ว่าสิ่งที่เราบอกในเรื่องของ60 second เนี่ยเราไม่รวมในเรื่องของการที่อาจจะมีการถามตอบกับ HR หรือว่าผู้สัมภาษณ์เนี่ยเขาอาจจะมีการแทรกตรงกลางในการแนะนำตัวของเราอันนั้นก็เป็นกรณีที่ต้องพิจารณาแยกกันต่อไปนะคะตอนนี้หลักการในการเตรียมตัวในการ introduce yourself เนี่ยก็เหมือนกับการเขียน professional summary ใน resume ที่ได้เมนชั่นไปในเอพิโซด2นะคะก็คือเราจะต้องมีความสามารถในการสรุปข้อมูลนั้นนะคะให้มันมีความชัดเจนและที่สำคัญที่สุดก็คือเรียงตามช่วงเวลานะคะหลายคนเนี่ยก็มองว่าการเรียงตามช่วงเวลาจากอดีตมาจนถึงปัจจุบันเนี่ยก็เป็นออปชันหนึ่งนะคะแต่สำหรับเราเนี่ยเรามีความชอบที่จะเริ่มต้นจากปัจจุบันและเรียงต่อไปในอดีตค่ะนั่นเป็นเพราะว่าการที่เราพูดในเรื่องของงานปัจจุบันเนี่ยจะทำให้เหมือนผู้ฟังเนี่ยเขารู้ว่าปัจจุบันนี้เรากำลังทำอะไรอยู่นะคะแล้วมันมีความสอดคล้องกับตำแหน่งที่เราสมัครในปัจจุบันเช่นกันเนี่ยได้ยังไงบ้างเริ่มต้น introduce yourself เนี่ยอาจจะมาจากว่าเราชื่ออะไรนะคะแล้วก็ตามมาด้วยจำนวนประสบการณ์ทำงานแล้วในประสบการณ์ทำงานจำนวนปีนั้นเราทำงานที่ไหนมาบ้างยกตัวอย่างชื่อบริษัทไป1 2 3 4นะคะแล้วหลังจากนั้นก็อาจจะมาพูดถึงในเรื่องของการศึกษาว่าเราจบป.โท ป.เอกที่โรงเรียนอะไรสาขาอะไรแล้วก็มีความสนใจและ research ประสบการณ์เนี่ยอยู่ที่ด้านไหนนะคะหลังจากนั้นเนี่ยก็ให้จบการ introduce ด้วยการที่บอกว่าประสบการณ์เหล่านี้มันมีประโยชน์แล้วก็สามารถ support ตำแหน่งงานที่เราสมัคร support ทีมหรือว่าบริษัทของเขายังไงได้บ้างและที่สำคัญที่สุดก็คือเรามีความมั่นใจว่าเราจะสามารถที่จะทำงานในโพสิชันนี้ได้ค่ะพอเรียงข้อมูลเหล่านี้ได้แล้วนะคะก็ให้เขียนออกมาเลยนะแล้วก็เอาข้อความเหล่านั้นเนี่ยมาลองซ้อมท่องดูนะคะแล้วก็ดูว่าเราใช้เวลาอยู่ภายใน60วินาทีหรือเปล่านะคะในการเตรียมความพร้อมแบบนี้ก็จะสามารถช่วยให้เราลดความตื่นเต้นในช่วงต้นของการสัมภาษณ์ได้เป็นอย่างดีเลยค่ะวิธีการเตรียมตัวในข้อที่3นะคะก็คือเราไปอ่านใน job description ก่อนเลยว่าใน job description เนี่ยเขาต้องการคนแบบไหนและมีประสบการณ์ยังไงบ้างแล้วให้เราเขียนนะคะออกมาทั้งหมด5ประโยคด้วยกันค่ะหรือว่า5 key items ก็ได้เขียนออกมาแล้วเราก็ท่องจนคุ้นเลยค่ะว่าใน job description เนี้ยจะต้อง cover 5 key item นี้นะคะแล้วในแต่ละ item เนี่ยก็ให้เราเตรียมตัวอย่างในการ support key item นั้นๆด้วยค่ะยกตัวอย่างเช่นเราทำงานอยู่ในสายของ biologics ใช่ไหมคะเขาก็จะต้องการหาคนที่มีประสบการณ์ในเรื่องของ analytical formulation industry สมมติ3ข้อนี้นะคะ
เราก็จะเตรียมความพร้อมในเรื่องของ analytical ด้วยการยกตัวอย่างตัว equipment ต่างๆที่เราเคยทำงานมานะคะแล้วก็ยกตัวอย่างปัญหาแล้วก็สรุปให้เขาฟังด้วยว่าเราแก้ปัญหาในเรื่องของอันนั้นยังไงนะคะทำแบบนี้ในทุกๆ key item รับรองว่าไม่ว่าจะสัมภาษณ์รอบไหนเนี่ยก็จะต้องวนเวียนอยู่ใน5 key item นี้อย่างแน่นอนนะคะแล้วก็ make sure ว่าในการพูดตอบคำถามในแต่ละคำถามเนี่ยเราพยายามที่จะใส่ key item อันเนี้ยลงไปให้ได้เยอะที่สุดเพื่อให้ผู้ฟังเขามี impression ที่ว่าเราเคยทำงานด้านนี้และก็มีความรู้ด้านนี้จริงๆค่ะมาในส่วนที่4นะคะก็คือ understand your resume ค่ะอย่างที่บอกไว้ในเอพิโซดที่2นะคะเรซูเม่เนี่ยเป็นเอกสารเพียงแค่ฉบับเดียวที่จะทำให้เราไปสู่รอบสัมภาษณ์ค่ะนั่นแปลว่าข้อความหรือข้อมูลต่างๆที่อยู่ในเรซูเม่ทั้งหมดเนี่ยเป็น responsibility ของเราค่ะที่เราจะต้องรู้แล้วก็มั่นใจว่าข้อมูลที่ให้ไปเนี่ยเป็นความจริงถ้าเกิดว่าตัว hiring manager หรือ HR เนี่ยเขาสัมภาษณ์เราจากข้อมูลในเรซูเม่แล้วเราไม่สามารถตอบได้หรือว่ายกตัวอย่างให้เขาเห็นภาพได้มันก็แสดงให้เห็นว่าเราอาจจะโกหกหรือว่าไม่พูดตามความจริงหรือว่าใส่ข้อมูลที่มันเกินจากความเป็นจริงไปนะคะก็ทำให้เขาเกิดความไม่มั่นใจแล้วก็เป็นหนึ่งในข้อที่ทำให้คนเนี่ยตกรอบในการสัมภาษณ์เยอะมากๆเพราะฉะนั้นก็อยากจะบอกเพื่อนๆว่าลองกลับไปอ่านเรซูเม่ของเรานะคะแล้วก็คิดคำตอบลาย by ลายเลยว่าถ้าเกิดเขาถามเกี่ยวกับอันนี้มาเนี่ยเราจะบอกว่ายังไงข้อสุดท้ายข้อที่5นะคะแต่ว่าไม่สามารถมองข้ามได้เลยก็คือ it's okay to say I don't know ค่ะสิ่งนี้เป็นอะไรที่ใช้เวลาหลายครั้งมากๆกว่าเราจะเรียนรู้ว่าเราสามารถพูดสิ่งนี้ได้ในการสัมภาษณ์ค่ะการสัมภาษณ์เนี่ยจุดประสงค์หลักๆก็คือเขาสามารถเข้ากับเราได้ไหมเรามีความรู้เพียงพอสำหรับตำแหน่งนี้ไหมแล้วเรามีความจริงใจแล้วก็ยอมรับความจริงและแก้ปัญหานั้นได้มากน้อยแค่ไหนเพราะฉะนั้นการที่เขาถามคำถามที่เป็น technical round นะคะแล้วเราตอบไม่ได้หรือว่าเราอาจจะไม่ได้มีความรู้โดยตรงนะคะเราก็สามารถพูดได้ว่าเราไม่รู้นะแต่ว่าเราจะแก้ปัญหานั้นยังไงอันนี้มันแสดงให้เห็นถึงไหวพริบในการแก้ปัญหาแล้วก็ความสามารถที่เราจะยอมรับความจริงแล้วก็ความซื่อสัตย์ต่อตัวเองด้วยค่ะแต่ว่าเทคนิคในการตอบคำถามอันนี้ไม่ใช่ว่าเราไม่รู้นะเราก็จบไปมันก็จะทำให้ผู้ฟังเขารู้สึกว่าแต่ว่าไม่ได้แก้ปัญหาเลยนี่อะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าเราสามารถบอกวิธีการแก้ปัญหาได้หรือว่าบอกเขาไปว่าเราจำชื่ออุปกรณ์นี้ไม่ได้นะแต่เรารู้ว่ากลไกการทำงานคือ1 2 3 4นะแล้วก็สามารถได้ผลสรุปแบบนี้เพียงแต่เรานึกชื่อไม่ออกจริงๆตอนนี้อันนี้ก็เป็นหนึ่งในโครงสร้างคำตอบที่เราสามารถที่จะใช้ในการตอบคำถามได้ค่ะและที่สำคัญที่สุดก็คือว่ามันเป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้หลายคนตกรอบในรอบของการสัมภาษณ์ด้วยก็คือการที่พยายามจะชักแม่น้ำทั้ง5มาตอบคำถามแต่สุดท้ายแล้วก็ไม่ได้ตอบคำถามที่มันตรงกับคำถามที่ได้รับมาค่ะหวังว่าเทคนิคทั้ง5ข้อนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆในการเตรียมตัวสัมภาษณ์นะคะก็ยังไงขอให้โชคดีกับการสัมภาษณ์ด้วยค่ะแล้วเราเจอกันใหม่ในเอพิโซดหน้าในเรื่องของคำถามที่จะเจอกันในรอบสัมภาษณ์ต่างๆนะคะแล้วก็หลักการหรือวิธีการตอบคำถามเหล่านั้นด้วยค่ะยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe Auntie Wow ด้วยนะคะแล้วเราเจอกันใหม่ในเอพิโซดหน้าค่ะบ๊ายบาย